ชุดนี้ไม่รู้ว่าวันนี้น้องเขาจะมาบอกอะไรกับเราเมื่อกี้ป .1 ถึงม .3 บอกว่าให้ที่ตั้งใจเรียนครูจับความได้เลยตั้งใจเรียนอย่างนี้เลยพร้อมแล้วนะคะขอเชิญรับชมการแสดงของป .4 ป .5 ชุดวันเดือนปีค่ะขอบคุณนะคะพี่ๆป .4 ป .5 เดี๋ยวปีหน้าก็เป็นป .6 แล้วนะคะ